สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ She is a She ค่ะวันนี้นะคะอาจจะรู้สึกแปลกตาไปสักนิดนึงเนาะที่เห็นแหวนมาคนเดียวนะคะเพราะว่าวันนี้บุ๋มติดภารกิจอีกที่หนึ่งค่ะหลายๆคนที่เป็นชาวช่องของเรานะคะก็จะรู้แล้วว่าช่อง She is a She เนี่ยเราจะอัปโหลดคลิปใหม่กันทุกๆวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้าแต่ว่าคลิปนี้ค่ะคลิปนี้เลยนะคะที่เรามาอัปโหลดกันในวันศุกร์เนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่เราอยากจะเก็บเอาไว้นะคะบันทึกเอาไว้ในช่องชีของเราค่ะเดี๋ยวแอนจะทำการใส่ไว้ให้เนาะว่าเป็นช่วงเวลาต่างๆท่านใดที่สนใจอยากจะฟังในช่วงเวลาไหนก็สามารถที่จะกดสกิปไปฟังในแต่ละช่วงได้เลยค่ะเนื่องจากวันนี้ค่ะเป็นวันที่ 22 เมษายนเรียกได้ว่าเป็นวัน Earth Day ค่ะมีใครรู้จักบ้างไหมเอ่ยนะคะหรือว่าในชื่อภาษาไทยก็ชื่อว่าวันคุ้มครองโลกค่ะแล้วก็ในวัน Earth Day แบบนี้ค่ะก็เป็นวันที่ UN อยากที่จะให้ชาวโลกนะคะประชากรโลกทุกท่านได้เกิดความตระหนักว่าเราที่เป็นส่วนหนึ่งของประชากรโลกเนี่ยควรที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อทำให้โลกของเรานั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะโลกร้อนน้อยลงเป็นต้นเนาะดังนั้นค่ะเมื่อไม่กี่วันก่อนนะวันก็เลยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์กับพระอาจารย์รูปหนึ่งมาค่ะชื่อว่าพระอาจารย์ภาสุระทันตามโนค่ะพระอาจารย์รูปนี้นะคะท่านได้เดินทางไปในกว่า80ประเทศทั่วโลกเพื่อไปสอนสมาธิให้กับคนทั้งหลากหลายชนชาติหลากหลายพื้นฐานหลากหลายความเชื่อศาสนาวัฒนธรรมเนาะก็คือได้เจอกับความหลากหลายมากๆแล้วก็ท่านก็มีตัวอย่างดีๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมาธิอาจจะมีส่วนร่วมในการทำให้โลกของเราร้อนน้อยลงก็ได้วันก็เลยได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ท่านมานะคะแล้วก็รู้สึกว่าคลิปสัมภาษณ์อันนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆแล้วก็รู้สึกประทับใจเลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับชาวช่องทุกๆคนกันค่ะซึ่งในเนื้อหานั้นนะคะวันก็ได้สัมภาษณ์ท่านอยู่ประมาณ3ประเด็นหลักๆด้วยกันค่ะในประเด็นที่1นั้นนะคะก็เป็นคำถามที่ถามกันแบบง่ายๆเลยค่ะว่าโลกร้อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ซึ่งก็สปอยกับทุกท่านไว้ตรงนี้ แอบสปอยไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าเราก็สรุปกันที่ว่าโลกร้อนเป็นเพราะว่ามนุษย์แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นต้องไปฟังกันต่อในคลิปนะคะแล้วก็ในพาร์ทที่2นะคะวันก็เลยถามพระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องราวของสมาธิลงลึกลงไปอีกนิดนึงค่ะเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็สรุปมาสั้นๆเนาะว่าสมาธิเนี่ยน่าจะมีส่วนช่วยในการทำให้มนุษย์เนี่ยเกิดจิตสำนึกที่ดีมากยิ่งขึ้นมันก็เลยถามว่าแล้วมันมีตัวอย่างอะไรไหมที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ดูเป็นวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งพระอาจารย์ท่านเนี่ยก็มีตัวอย่างมาให้ฟังกันด้วยนะแหวนมองว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆเลยก็ต้องติดตามชมในพาร์ทที่2ค่ะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะก็เป็นคำถามที่พอถามไปถามมาเกิดความรู้สึกว่าโอเคล่ะเราก็คงอยากจะเริ่มนั่งสมาธิกันแล้วแต่ต้องนั่งแค่ไหนเหรอคะพระอาจารย์แค่ไหนถึงเรียกว่ามันจะเพียงพอที่จะทำให้โลกของเรานั้นร้อนน้อยลงแล้วก็มีความชุ่มเย็นมากยิ่งขึ้นประเด็นก็คือพระอาจารย์ท่านก็ยังให้ตัวชี้วัดกับเรามาด้วยค่ะเป็นตัวชี้วัดที่น่าสนใจมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดูจับต้องได้สุดๆก็เลยมองว่าคลิปนี้นะคะน่าจะมีประโยชน์กับทุกๆท่านแล้วก็หวังใจว่านะคะทุกคนดูแล้วก็จะชอบเหมือนกับที่แหวนชอบค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายนะคะแหวนจะขออนุญาตกลับมาคุยกับทุกคนสั้นๆอีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะมาสรุปกันหน่อยค่ะว่าเราได้ take away อะไรกันไปหลังจากบทสัมภาษณ์กันบ้างแล้วแหวนก็มีสิ่งดีๆที่อยากจะนำมาส่งต่อกับทุกคนกันอีกนิดนึงค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์กันค่ะก็หลวงพี่ชื่อพระภาสุรัตน์ทันตมโนตอนนี้ก็พำนักอยู่ประเทศเดนมาร์กก็มาช่วยงานอยู่ที่วัดก็เน้นเรื่องของการสอนสมาธิเป็นภาษาอังกฤษให้กับชาวท้องถิ่นที่นี่ที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปสอนสมาธิมาประมาณ85ประเทศทั่วโลกก็มีโอกาสได้แนะนำสมาธิกับคนที่มีพื้นฐานต่างๆกันเลยทั้งศาสนาวัฒนธรรมภาษาโดยที่มีจุดหมายอันเดียวกันก็คือให้เขารู้จักว่าในตัวของเขามีสิ่งที่เรียกว่าความสงบภายใน ณปัจจุบันถามว่าแฟกเตอร์อะไรที่ทำให้โลกเนี่ยมันไม่น่าอยู่แฟกเตอร์ที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ทำให้โลกณปัจจุบันมันไม่น่าอยู่มันคือแฟกเตอร์ที่เกิดจากมนุษย์ที่ขาดความรับผิดชอบไม่สนใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับคนด้วยกันเองเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้คนเนี่ยรู้จักรับผิดชอบมากขึ้นรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำมีผลกระทบอย่างไรแล้วก็มีความตระหนัก
ถึงสิ่งที่ตัวเองทำว่าจะทำยังไงให้มันลดผลกระทบหรือส่งผลกระทบที่มันดีขึ้นออกมาได้จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตรงนี้แล้วตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่สมาธิมันมีผลเพราะสมาธิมันเป็นกระบวนการที่ทำให้เราตระหนักถึงตัวเราเองคนเราปกติแหละถ้ามันไม่มีสติเวลาทำอะไรแบบขาดสติอย่าทิ้งขยะก็ไม่สนใจหรอกไอ้ขยะชิ้นเนี้ยมันจะไปไหนเหมือนสมัยก่อนสมัยโบราณหรือพี่โตมามีโครงการตาวิเศษเพื่อให้คนเลิกทิ้งขยะบนถนนเพราะว่าไม่งั้นทุกคนก็คิดว่าขยะมันออกจากตัวเรามันก็จบสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดแค่ว่ามันไม่อยู่กับเรามันอยู่บนพื้นถนนนี่มันคือจบแล้วนะอย่างสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาต้องคิดว่าจากถังขยะเนี่ยมันจะไปถึงตรงไหนมันเหมือนคนทั่วไปไม่เห็นขยะในบ้านก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันจบไปแล้วแต่จริงๆกระบวนการต่อจากที่ขยะตัวนั้นจะกลายไปเป็นอย่างอื่นมันมีอีกอะไรมากมายที่จะไปถมดินไปลงในทะเลไปเป็นขยะลอยทะเล100 ปีซึ่งอันนี้มันก็อยู่ที่ความตระหนักถึงสิ่งที่เราทำและผลกระทบของมันแล้วที่จริงอันนี้ในพุทธศาสนาหรือเรื่องของสมาธิมันคือเรื่องของการให้เรามีสติต่อสิ่งที่เรากระทำและผลที่จะเกิดขึ้นตัวนี้คือสติสัมปชัญญะคือในโลกมันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่แล้วเขาก็วัดคลื่นตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Schumann resonance ซึ่งเขาก็วัดถึงความถี่ของคลื่นในแต่ละระดับช่วงเวลาแต่ละสถานการณ์มีภัยพิบัติมีปฏิกิริยาทางธรรมชาติอะไรตัวเนี้ยคลื่นมันมีขึ้นลงไงแต่พอดีเราพี่เคยไปทำนั่งสมาธิกับกลุ่มที่เขานั่งแบบเนี้ยออนไลน์ทั่วโลกเนี่ยแล้วเขาก็แบบใช้ตัวเนี้ยวัดว่าช่วงที่เขาทำสมาธิพร้อมกันในโลกเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นกับไอตัว Schumann resonance ตัวเนี้ยไอคลื่นแม่เหล็กโลกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันทำให้คลื่นเนี่ยมันสไปค์ขึ้นมาอยู่ในระดับที่ตรงกับคลื่นสมองเราเวลาช่วงพักผ่อนคือสมองเรามันก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประเภทหนึ่งกันไงที่เวลาอยู่ในสมองมันจะมีคลื่นตั้งแต่อัลฟาเบต้าเดลต้าเตต้าใช่ผมอย่างช่วงเบต้านี่คือแบบโอ้โหสมองวุ่นวายมากอะไรเงี้ยช่วงอัลฟาก็เริ่มพักเดลต้าก็พักมากขึ้นเดลต้าก็ลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันทำให้สมองมันอยู่ในเกรดช่วงที่เดียวกับช่วงพักได้แล้วอยู่แบบยาวด้วยนะอยู่แบบเป็นระยะเวลายาวๆคลื่นมันตรงกันเขาก็ไปวัดดูว่าเนี่ยถ้าคนทำสิ่งที่เรียกว่า collective consciousness คือทำให้กระบวนการเกิดสติหรือตระหนักรู้มันเกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยแม้กระทั่งแบบบรรยากาศคลื่นในโลกมันก็เปลี่ยนแปลงพี่แต่ว่าหลวงพี่ชอบที่หลวงพ่อรัตตาท่านพูดง่ายๆให้เรานึกถึงว่ามีบ้าน2 หลังเนี่ยบ้าน2 หลังทั้ง2 หลังตกแต่งเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเฟอร์นิเจอร์แบบเดียวกันเลยไอ้หลังนึงเนี่ยแบบโหคนที่อยู่เนี่ยกินเหล้าเมาทะเลาะกันทุกวันอีกบ้านหนึ่งนี่แบบเป็นบ้านที่แบบโอ้อยู่ดีมีโสพูดจาดีๆทำแต่กิจกรรมดีๆสวดมนต์สมาธิต่อให้ทำความสะอาดบ้านทั้ง2 หลังเราเดินเข้าไป2 หลังเนี่ยความรู้สึกเราจะไม่ตรงกันความรู้สึกมันไม่เหมือนกันว่าบรรยากาศโดยรอบเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องการคือตัวสติกับสัมปชัญญะสติคือการระลึกรู้สัมปชัญญะคือการที่เราสามารถตระหนักรู้ได้ว่าจากระลึกรู้แล้วเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ยมันดีหรือไม่ดีเอาง่ายๆเลยนะสมมติสติคืออะไรสมมตินั่งสูบบุหรี่อยู่สติคือฉันรู้ว่าฉันสูบบุหรี่อยู่อันนี้มีสติมากเลยก็รู้ว่าสูบบุหรี่เนี่ยกำลังซื้อก้าวซื้อออกเนี่ยสติสัมปชัญญะคือตัวที่2ที่บอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าจะสูบมาทำไมเนี่ยตังก็เสียสุขภาพก็เสียในประโยชน์จากสิ่งนี้ก็ไม่มีเลยอันนี้คือสัมปชัญญะสิ่งที่เราต้องการคือเมื่อสติสัมปชัญญะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยคนจึงจะเริ่มทำการดีๆเพราะนั้นคำถามที่ของเราถามว่าแล้วจะต้องนั่งขนาดไหนก็นั่งจนสติสัมปชัญญะมันเกิดทีนี้มันก็ย้อนกลับไปว่าแล้วมันต้องประมาณไหนล่ะก็คนเรามันเสียสติสัมปชัญญะไปตอนไหนล่ะตอนที่มันเผลอใช่ไหมตอนที่มันคิดฟุ้งคิดไปนู่นคิดไปนี่เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการที่เราออกกำลังถ้าเราฝึกทำบ่อยๆทำถี่ๆมันก็ง่ายที่จะรักษามาตรฐานของความสงบของใจของสติสัมปชัญญะนึกถึงคนยกเวทก็ได้เนี่ยพ่อกายเนี่ยบิ้วกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยสมมติอึดไปเลยวันหนึ่ง2 ชั่วโมงรวดแล้วก็พักไปเลยนานเนี่ยกล้ามเนื้อมันก็ไม่โตสักทีมันก็ฝ่อถูกไหมแต่ถ้าอยากจะให้มันได้ปุ๊บมันก็ต้องทำซ้ำๆทำซ้ำๆแล้วมันไม่ใช่แค่ยกเวทอย่างเดียวนะมันก็ต้องดูแลเรื่องอาหารถูกไหมระหว่างวันก็อาจจะแบบแทนที่จะเดินขึ้นลิฟต์กับเดินขึ้นบันไดเพื่อแบบให้มันกล้ามเนื้อได้มีขยับมากขึ้นมีโอกาสเบิร์นมากขึ้นระหว่างวันเพื่อคงมาตรฐานรักษาบิวระดับของการสร้างกล้ามเนื้อใจมันก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกันนั่นแหละถ้ามันมีโอกาสได้ทำบ่อยๆบางครั้งยาวบ้างบางครั้งสั้นมากอาจจะเริ่มจากวันละ20 นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ไหวจริงๆ5 นาทีก่อนนอน5 นาทีหลังจากตื่นระหว่างวันก็แบบ
มีเวลาสัก1 ชั่วโมงก็หยุดสัก1 นาทีก่อนจะเริ่มคลาสเรียนก็หลับตาพักใจอย่างน้อยๆดีกว่าไม่แทบไม่ทำอะไรเลยแล้วมีเวลาก็ให้เวลามันยาวขึ้นก็เหมือนกับเราออกกำลังหลวงพี่เคยเจอเคสหนึ่งคนยูเครนเหมือนกันมานั่งสมาธิที่เมืองไทย10 วันกลับไปเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็กลับไปนั่งต่อเขาใช้คำนี้ที่ซึ่งหลวงพี่ชอบประโยคที่เขาพูดเขาบอกว่าแปลกดีเหมือนกันไม่รู้ว่าทำไมตั้งแต่มาฝึกสมาธิเนี่ยพอกลับไปที่อยู่ที่บ้านเขาเนี่ยเวลาเพื่อนเขาชวนไปเที่ยวบางที่เนี่ยเขารู้สึกสกปรกข้างในเขาใช้คำนี้นะเขารู้สึกว่ามันสกปรกข้างในมันแปลกดีที่เมื่อก่อนเรื่องนี้เขาก็ไม่รู้สึกแต่พอตั้งแต่มานั่งสมาธิอันนี้ทำให้เขารู้สึกว่ามันสกปรกข้างในกิจกรรมเนี้ยทำแล้วรู้สึกไม่สะอาดแต่ว่าเขามีวิจัยนะเขามีวิจัยอยู่นะว่าที่ฮาร์วาร์ดเขาใช้วิจัยการเอาคนมา2 กลุ่มทั้ง2 กลุ่มเนี้ยให้กลุ่มหนึ่งนั่งสมาธิวันละ20 นาทีเป็นเวลา8 สัปดาห์อีกกลุ่มหนึ่งไม่นั่งแล้วเขาก็สแกนสมองทั้งก่อนเริ่มกระบวนการวิจัยทั้งหมดจนกระทั่งหลังเริ่มเนี่ยเสร็จเขาก็ตรวจดูเสร็จปุ๊บสิ่งที่เรียกว่า gray matter ภาษาไทยไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ gray matter ก็คือไอ้ตัวอะไรสีเทาๆในสมองอะส่วนที่เกี่ยวกับความเครียดเนี่ยของคนที่ผ่านการนั่งสมาธิมา8 สัปดาห์เนี่ยลดลงแล้วจุดที่เกี่ยวกับเรื่องพวกความเมตตาความคิดสร้างสรรค์ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โตขึ้นเรียกได้ว่าอย่างน้อยวิทยาศาสตร์มันรับรองตัวหนึ่งว่าถ้านั่งสมาธิวันละ20 นาที8 สัปดาห์ติดกันสมองเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นโลกมันร้อนเพราะมนุษย์คือมาจากการกระทำของมนุษย์และอะไรเป็นต้นตอของการกระทำของมนุษย์ก็คือใจเพราะนั้นวิธีจะแก้ปัญหาโลกที่ร้อนให้เย็นลงต้องแก้ที่ใจมนุษย์ให้เย็นลงก่อนแล้วเมื่อใจมนุษย์เย็นลงความคิดดีๆจึงจะเกิดการกระทำดีๆจึงจะเกิดโลกดีๆจึงจะเกิดขึ้นเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ทุกคนรู้สึกชอบส่วนไหนกันบ้างแบ่งปันกันมาได้ทางคอมเมนต์เลยนะคะสิ่งหนึ่งที่แหวนรู้สึกชอบมากๆเลยไม่รู้ว่าเราจะใจตรงกันหรือเปล่านะพระอาจารย์เนี่ยท่านได้พูดถึงว่าสมาธิเนี่ยมันทำให้ใจของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็บริสุทธิ์พอใจที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์เนี่ยก็จะทำให้เราเกิดความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำที่ดีซึ่งสิ่งนี้เนี่ยที่แหวนฟังแล้วรู้สึกโดนใจก็เป็นเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับตัวแหวนเองด้วยนะเอายกตัวอย่างเช่นการทำความสะอาดแบบง่ายๆเลยทุกคนน่าจะเคยล้างจานหรือว่าถูบ้านกันมาเนาะเวลาที่เราถูบ้านกันเนี่ยวันเคยลองเปรียบเทียบตัวเองนะระหว่างวันที่มันเป็นวันธรรมดาวันหนึ่งมีทั้งอารมณ์ขุ่นหมองใจมีทั้งอารมณ์แบบหงุดหงิดเหนื่อยร้อนนะคะประเทศไทยร้อนเหลือเกินวันนั้นแหวนถูบ้านยังไงกับอีกวันหนึ่งที่วันนั้นได้มีโอกาสถึงแม้ว่าจะประเทศไทยร้อนเหลือเกินแบบนี้นะคะแต่ว่าได้นั่งสมาธิจนใจมันรู้สึกว่าสบายนุ่มนวลชุ่มเย็นมันก็ลองเปรียบเทียบดูว่าความสะอาดของการลงมือถูบ้านของแหวนเนี่ยมันแตกต่างกันไหมประเด็นก็คือมันดันต่างกันเนี่ยแหละค่ะทุกคนนะคะวันที่ใจมันสะอาดนุ่มนวลเนี่ยมันกลายเป็นว่าจากปกติที่เราก็คืออาจจะใช้น้ำเปล่าถูบ้านธรรมดาวันนั้นมันก็จะเกิดความรู้สึกว่ามันคงจะดีเนาะถ้าเราใส่น้ำยาถูพื้นลงไปเพิ่มเติมด้วยนะคะแล้วก็มันคงจะดีเนาะถ้าเราจะเน้นที่ซอกมุมตรงนั้นที่มันปกติก็ถูถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะคะแต่ครั้งเนี้ยอยากจะทำให้มันสะอาดเนียบเฉียบแบบนี้เลยหรือว่าตรงรอยต่อ เหมือนรอยต่อเขาเรียกอะไรรอยต่อระหว่างผนังบ้านเหรอผนังบ้านกับพื้นบ้านใช่ไหมคะเราก็อยากจะแบบว่าเข้าไปเช็ดให้มันเรียบร้อยใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ตู้ใต้อะไรก็ตามเนี่ยก็อยากจะแบบเข้าไปถูให้มันเรียบร้อยค่ะแต่ในวันที่วันนั้นอารมณ์ขุ่นๆมัวๆใจมันไม่ได้มีความรู้สึกสงบร่มเย็นใจมันไม่ได้ใสบริสุทธิ์เนี่ยมันกลายเป็นว่าแหวนก็แค่ถูให้มันจบไปว่าวันนี้ฉันได้ถูแล้วประมาณนี้ก็พอไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างเป็นเหมือนกับที่แหวนเป็นหรือเปล่านะคะก็ถ้าใครที่มีประสบการณ์ประมาณนี้ก็แบ่งปันกันมาได้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของสมาธิเนี่ยก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะที่ทางช่อง She is a She เนี่ยก็เชียร์ให้ทุกคนได้นั่งกันมาตลอดนะคะก็หวังใจว่านะคะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างแล้วก็ถ้าหากรู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็ฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องของเรากันด้วยค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ก็มาติดตามชมใน EP ถัดไปของเรากันนะคะสำหรับวันนี้แหวนก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่อยู่กันมาจนจบคลิป แล้วก็หวังว่าเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ